ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากเพราะว่าเรามีผู้นำโบสถ์ที่ปากีสถานนะครับชักคิลกับคุณนำเข้ามาเยี่ยมที่โบสถ์เราเป็นแขกของมาร์คนะครับที่มาที่นี่แล้ววันนี้เขามีโอกาสที่จะมาแชร์บทเทศน์ให้เราคู่นี้เป็นสาวกที่ผมนับถือแล้วก็จริงๆทึ่งอย่างมากวันนี้เรามีโอกาสที่เราจะฟังพระวจนะพระเจ้าแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราได้แรงบันดาลใจมากคือชีวิตของเขาแล้วก็ชีวิตของสาวกที่อยู่ที่ปากีสถานหลายๆครั้งเราศึกษาไบเบิลใช่ไหมครับเราสมมติฐานว่าถ้าเกิดสิ่งนี้ถ้าอย่างนี้คุณยอมไหมถ้าคุณต้องไปพระเยซูคริสต์คุณยอมไหมเราพูดสมมุติเฉยๆถ้าสมมุติมีใครต่อต้านคุณจะไม่ให้คุณเป็นสาวกคุณยอมไหมอันนี้อยู่ที่กรุงเทพเราไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นแค่รถติดคุณยอมมาโบสถ์ไหมใช่ไหมครับแต่สาวกที่ปากีสถานเขาต้องเผชิญหน้าเป็นหรือตายในการเป็นสาวกจริงๆเลยทุกวันในการเป็นสาวกของเขาแล้วชักคิลกับคุณนำเป็นสาวกที่ดำเนินชีวิตที่เป็นสาวกอย่างแท้จริงเหมือนกับสาวกในศตวรรษแรกที่ยอมมีความเชื่อแม้กระทั่งยอมเอาชีวิตลงเพื่อพระคริสต์อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นผมตื่นเต้นมากที่จะฟังบทเรียนเขาที่จะให้แรงบันดาลใจและเรียกเราสูงขึ้นเกี่ยวกับการเป็นสาวกเราว่าสาวกที่แท้จริงจริงๆนั้นเป็นยังไงเพราะฉะนั้นดีใจมากที่คุณชักคิลคุณนำมาแชร์วันนี้และเชิญชักคิลนะครับAssalamu alaikum. Good afternoon. Well, brothers and sisters, it's really a pleasure for me and my wife Poonam to be here once again. And ก็ดีใจมากที่มาอยู่ที่นี่วันครั้งหนึ่งแล้วอยู่กับพี่น้องคริสเตียนที่นี่ I know Pakistan is very famous. ผมรู้ว่าปากีสถานมีชื่อเสียง Not because of sports. ไม่ใช่กีฬา Not because of any technology. ไม่ใช่มีเทคโนโลยีทันสมัยอะไร But some other reasons you all understand that. มีเรื่องอื่นๆที่คุณเข้าใจว่าดังเรื่องอะไร Brothers and sisters, I just want to introduce myself. Poonam and myself, we've been disciples for last almost 24 years. คุณนำกับผมได้เป็นสาวกมาประมาณ 24 ปีแล้ว Church started in Pakistan in 1995 with just 4 disciples. โบสถ์ที่ปากีสถานเริ่มนะครับ 1995 มีสาวกแค่ 4 คน And praise God that I happened to be the first disciple in Pakistan. สรรเสริญพระเจ้าผมมีโอกาสที่เป็นคนแรกในเป็นสาวกที่โบสถ์ที่ปากีสถาน Now, after 24 years, หลังจาก24 ปีแล้วตอนนี้the church in Pakistan, especially in Lahore, where I based in Lahore, the church in Pakistan, in Lahore especially, we have 204 disciples. ก็ที่โบสถ์ที่ลาฮอร์นะครับที่ผมอยู่ที่นั่นมีสาวก204 คน Last year, 2018, we had 18 baptisms. ปีที่แล้ว 2018 เรามี 18 คนรับบัพติศมาที่โบสถ์ And this year, we already have had 4 baptisms. ปีนี้มี 4 คนรับบัพติศมาแล้วที่โบสถ์We have 3 more churches in Pakistan. เรามีโบสถ์อีก 3 โบสถ์อยู่ที่ประเทศปากีสถาน There's one church in Peshawar. They have 80 disciples. มีอีกโบสถ์หนึ่งชื่อเพชาวาที่มีสาวก 80 คน Peshawar is a very difficult city. It's just near, next to the Afghanistan border. เพชาวาก็เป็นเมืองที่ท้าทายเหมือนกันเพราะว่าเขาอยู่ในชายแดนกับอัฟกานิสถาน And there are about 80 disciples in Peshawar, and we have another church in Islamabad. มีสาวก 80 คนที่นั่นแล้วก็มีโบสถ์หนึ่งที่อิสลามบัด We have 50 disciples มี in สาวก Islamabad. 50 คนที่นั่นอิสลามบัด Recently, we started another church in Karachi. เร็วๆนี้เราเริ่มโบสถ์อีกอันหนึ่งที่โบสถ์ที่คาราชี And Karachi church is just very young church. They have 15 disciples. เป็นโบสถ์ใหม่นะครับมีสาวก 15 คน This Friday they celebrated their 5th anniversary. สุขที่ผ่านมาเขาอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาฉลองครบอายุ5 ปี
And those 15 disciples, they brought 85 visitors มี to the 85 คนที่มาโบสถ์ This is our Lahore church service. อันนี้โบสถ์ที่ลาฮอร์นมัสการที่ลาฮอร์นะครับ Every Sunday, almost in all 4 churches, we have almost 550 people all together. ก็แต่ทั้ง4โบสถ์มีประมาณ500กว่าคนที่นมัสการด้วยกันแต่ละอาทิตย์ This is Lahore, and we have always like every Sunday we have almost 340 people in this church, in this hall. ที่โบสถ์ลาฮอร์นะมีประมาณ340คนนมัสการด้วยกันแต่ละอาทิตย์ Wow. And we can have some more pictures. มีภาพเดียวไม่ขาด I just wanted to show you that how these services actually, as you all know, as I was saying, that Pakistan is a very difficult country, and we are not allowed to meet like this in a group by the government. We have to have security, we have to have guards with armed, with like AK-44 or 47, whatever, or the big guns they have to have. Otherwise, we are not allowed to meet. This is a law passed by the government. ก็เราต้องมีปืนมีอะไรที่จะปกป้องโบสถ์เพราะนั้นเราต้องปกป้องกับคนผู้ก่อการร้ายที่เข้ามาโจมตีโบสถ์เราที่นั่น But this thing, I'm sharing these things because they always help us to understand God more and more. ก็สิ่งที่เราแชร์เพราะว่าสิ่งนี้พวกนี้ก็ช่วยผมเข้าใจถึงพระเจ้ามากขึ้นและมากขึ้น Coming from a country like Pakistan where life is always at a risk. ก็เรามาจากปากีสถานนะครับชีวิตของเราเนี่ยรู้สึกเสี่ยงตลอดเวลา We cannot openly invite anyone for the church service. เราไม่สามารถออกไปข้างนอกชวนคนมาโบสถ์ได้ปกติไม่สามารถชวนได้ We cannot ask people to come and study the Bible if they are from different nations. เราไม่สามารถออกไปบอกว่าศึกษาไบเบิลเขาชวนเขาศึกษาไบเบิลไม่ได้ Because if anyone comes and finds out we are studying the Bible with someone who is from different nation, everyone in the church is at risk. They are going to kill everyone. They're going to burn the church. They're going to do anything that they want, and they will not be questioned about anything. ก็ถ้าเกิดมีคนค้นพบเราศึกษาไบเบิลใครเราชวนคุณต่างชาติมาศึกษาไบเบิลกับเราหรือใครก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะมาที่โบสถ์ฆ่าสาวกทุกคนได้เผาโบสถ์ได้โดยที่ไม่มีผิดอะไรทั้งสิ้น But I'm grateful for all the disciples all over the world that have been praying for us and have been really, thinking about us. And I'm grateful for the disciples in Pakistan as well, who has been so courageous that they still want to go out and, meet the families, meet friends, and bring them to the church and make them into a disciple. ก็เราขอบคุณมากสำหรับพี่น้องคริสเตียนที่อธิษฐานให้กับเราแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งสาวกที่ปากีสถานด้วยที่อธิษฐานสัตย์ซื่อเข้มแข็งกับพระองค์ Brothers and sisters, this always, this situation always brings us to God. สถานการณ์นี้นำเราไปหาพระเจ้าตลอด And it makes us think that is our God worthy to be loved. ก็คำถามนี้ทำให้ผมคิดว่าพระเจ้าของเราเนี่ยคุ้มค่าไหมที่เราจะรักพระองค์ขนาดนี้ And today I'm going to talk about is our God worthy to be loved. ก็วันนี้หัวข้อผมก็คือบอกว่าพระเจ้านั้นคุ้มค่าสำหรับเราที่รักไหม We'll turn to the book of 1 Samuel. เป็นหนังสือ1 Samuel Chapter 1, verses 1 to 8. บทที่1ข้อ1ถึงข้อ8มีชายคนหนึ่งเป็นชาวลามาทาอิมโซฟิมแห่งแดนเทือกเขาเอฟราอิมชื่อเอคานาบุตรเยโรฮัมผู้เป็นบุตรเอลีฮูผู้เป็นบุตรโทสบุผู้เป็นบุตรซูคนเฝ้าเอฟราอิมท่านมีภรรยา2 คนคนหนึ่งชื่อฮันนาอีกคนหนึ่งชื่อเปนินนามีบุตรแต่ฮันนาไม่มีฝ่ายชายผู้นี้เคยขึ้นไปจากเมืองของตนทุกปีไปนมัสการและสัตว์ถวายสัตว์บูชาแด่พระเจ้าจอมโยธาที่บนชิโลที่นั่นมีบุตรชาย2 คนของเอลีชื่อฮกนีและฟินิฮัสผู้เป็นปุโรหิตแห่งพระเจ้าในวันที่เอคานาถวายสัตว์บูชาท่านก็ได้แบ่งส่วนหนึ่งให้แก่เอนินาภรรยาของท่านและแก่บุตรชายบุตรหญิงของทุกคนของนางท่
ท่านแบ่งให้ฮันนา2 ส่วนเพราะท่านรักนางมากแต่พระเจ้าทรงปิดคันของนางเสียเมียคู่กับนางก็ยั่วเย้านางอย่างรุนแรงเพื่อกระทำให้นางระคายเคืองที่พระเจ้าทรงปิดคันของนางเสียเหตุการณ์ก็เป็นอยู่ดังนี้ปีแล้วปีเล่าเมื่อนางขึ้นไปยังพระนิเวศของพระเจ้าคราวใดเมียคู่ของนางก็เคยยั่วเย้านางเพราะฉะนั้นนางฮันนาจึงร้องไห้ไม่รับประทานอาหารและเอลคานาสามีของนางจึงถามนางว่าฮันนาเธอร้องไห้ทำไมเหตุใดเธอจึงไม่รับประทานอาหารและทำไมจิตใจของเธอจึงโศกเศร้าสำหรับเธอฉันไม่ดีกว่าบุตรชาย10 คนหรือ Amen. Here we see, the story of Hannah. I know you must have heard it before, you must have read it before. ก็เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวฮันนาคุณอาจจะได้ฟังมาก่อนเรื่องราวเรื่องนี้มาก่อน The story of Hannah begins with an account, of their annual visit to the town of Shiloh to worship God. ก็เรื่องราวของฮันนาก็เริ่มจากเข้าไปเดินทางไปเมืองชิโลที่เข้าไปนมัสการพระเจ้าด้วยกัน And we know that Shiloh was a town where the Ark of God was at one time. ชิโลนั้นเป็นเมืองที่เต็นท์ของพระเจ้านั้นอยู่ที่นั่น So it was always a festival there to remember that what God has done in the desert with all the people. ก็จะเป็นเวลาที่เขาทำพิธีที่นมัสการพระเจ้าว่าพระเจ้าอยู่กับพวกเขาอยู่ในเมืองเทเลสา And we can imagine when people go to a festival, they're always excited, they're always joyful. เขาคือนึกภาพดูคนเข้าไปเทศกาลเป็นส่วนใหญ่ก็ไปแบบตื่นเต้นมีความสุขมีตื่นเต้น Though it was a time, it was an occasion for joy and celebration, but for Hannah, it was a time of grief and pain. จริงๆแล้วเป็นเทศกาลที่เขามีความสุขแต่สำหรับฮานาเป็นเวลาที่เขาเจ็บปวดทีเดียว And this was not because of any hurt that she had, but this was because of her family environment. อันนี้ไม่ใช่ความเจ็บปวดเรื่องอะไรมาเจ็บปวดจากครอบครัวของเขาเอง Because Hannah was one of the wives of Elkanah. ก็ฮานาเป็นภรรยาของเอลคานาหนึ่งในภรรยาของเอลคานา Elkanah had 2 wives, เอลคานาเขามีภรรยา2 คน and sociologists they call it polygamy. ก็ในภาษาอังกฤษ polygamy แปลว่าคนที่มีภรรยาหลายๆคน Having multiple wives. มีภรรยาหลายคน Like man marrying 2, 3, 4 wives, it's common in Pakistan also. ก็ที่ผู้ชายแต่งงานมีภรรยา 3-4 คนเป็นเรื่องปกติมากอยู่ที่ประเทศปากีสถาน Yeah, but it was a practice. But this practice always, they led people to family discords. ก็เป็นปกติเป็นพิธีที่เป็นการกระทำที่ปกติที่สมัยนั้นแล้วก็การกระทำที่มีหลายคนเนี่ยทำให้ครอบครัวแตกกกัน But in this case, the source of discord was not that one wife is beautiful and the other is not. อันนี้ไม่ใช่แตกกันเพราะว่าอีกคนหนึ่งสวยอีกคนหนึ่งไม่สวยไม่ใช่นะครับ But the source of discord was that one wife had children and the other didn't have children. ก็เขาโต้เถียงกันเพราะว่าคนหนึ่งมีลูกอีกคนหนึ่งไม่มีลูก And the one who had children, she would always come and irritate Hannah for not having children. คนที่ภรรยาคนที่มีลูกเขาจะมากวนภรรยาที่ไม่มีลูกบอกว่าคุณไม่มีลูก And there was their husband Elkanah who came with a manly kind of solution. ก็เอลคานานี่เป็นผู้ชายที่เป็นบุรุษที่มีคำตอบแบบบุรุษลูกผู้ชาย He said, Hannah, I love you so much. I just want to encourage you. Don't worry. I'm going to give you more meat. ก็เขาก็ให้กำลังใจภรรยาบอกว่าไม่ต้องห่วงฮานาภรรยาที่รักคุณไม่ต้องห่วงผมจะให้คุณเนื้อกินมากขึ้น Don't listen to her. Whatever she says, don't listen to her. I'm going to give you double portion of the meat. You will be happy. You will be joyful. เขาบอกว่าคุณไม่ต้องไปฟังอีกคนหนึ่งเลยเขาพูดอะไรไม่ต้องไปฟังเขาผมจะให้คุณเนื้อ2 เท่าคุณจะกินแล้วมีความสุขแน่นอน I'm not sure how encouraging it was for Hannah. ผมไม่รู้ว่าฮานาจะได้กำลังใจมากน้อยขนาดไหนที่ได้เนื้อมากขึ้นกิน But this seems like typical men. We always buy wrong gifts for women. ก็เหมือนกับผู้ชายเนี่ย
พวกเราเป็นปกติมากซื้อของขวัญผิดๆให้กับผู้หญิงทุกครั้งเลย Well, I've always done that. ผมทำอย่างนี้บ่อยมากซื้อของผิด Well, at Poonam's birthday, I would always buy a chocolate. ๆวันเกิดของคุณนำนี่ผมซื้อช็อกโกแลตให้เขา Sometimes, one flower. บางครั้งซื้อดอกไม้ดอกหนึงให้เขา Sometimes kitchen utensils. บางครั้งไปให้ช้อนซ่อมให้เขาซื้อช้อนพวกเครื่องครัวให้เขา Or sometimes we buy, vacuum cleaner. บางครั้งผู้ชายซื้อเครื่องดูดฝุ่นให้ภรรยาไปวันเกิด So she can be busy all the time. ให้ภรรยายุ่งที่บ้านเครื่องดูดฝุ่นโอเคขอบคุณมาก Well, Elkanah, he deeply loved her. แต่เอลคานาเนี่ยรักภรรยาเขาจริงๆ But ลึก verse, ซึ้ง but verse 6 says, because the Lord had closed Hannah's womb, the rival kept her. Her rival kept provoking her in order to irritate her. ในข้อบอกว่าเพราะพระเจ้าได้ปิดครรภ์ของฮานาแล้วก็คู่ของเขาคู่ภรรยาคนหนึ่งก็จะมากวนเขาตลอดเวลา Imagine their interaction with each other. คุณนึกภาพความสัมพันธ์เขากับซึ่งกันและกันเป็นยังไง Fanena would come and she would say, Hannah, look, I have children and you don't. อีกคนหนึ่งก็บอกว่าฮานาดูสิฉันมีลูกแต่คุณไม่มี Hannah, you're not a real woman. คุณไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แท้จริง Hannah, you must have done some sin and you are hiding it. That's why God is punishing you. คุณอาจจะมีบาปแล้วซ่อนไว้เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะลงโทษคนที่ไม่มีลูก That's why God has withdrawn His favor from you. เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่เห็นใจกับคุณ And this is very common even today. สิ่งพวกนี้นะครับวันนี้ก็ยังเกิดขึ้นในสังคมเราอยู่ที่อย่างนี้ We come from a country where barren women, or especially women who cannot conceive, they are treated very badly. ในประเทศที่ผมมานะครับถ้าผู้หญิงไม่มีลูกนะครับถูกปฏิบัติแย่มาก A few months ago, my wife, she was studying the Bible with one girl. หลายเดือนที่แล้วภรรยาผมศึกษาไบเบิลกับผู้หญิงคนหนึ่ง She was married for 12 years. เขาแต่งงาน12 ปี And she didn't have children. ก็ไม่มีลูก And her family, they beat her. เพราะเขาไม่มีลูกครอบครัวเขาตีเขา Her mother-in-law, they beat her because she doesn't have children. She cannot conceive. แม่ยายเขาก็มาทุบตีเขาเพราะเขาไม่มีลูกไม่ได้ And it went to the point where her husband, he shaved her head. แล้วก็จนถึงว่าสามีเนี่ยคนผมของภรรยาเขาเองเลยเพราะเขาไม่มีลูก Just because she doesn't have children. แค่ว่าเขาไม่มีลูกเท่านั้น I want to call Poonam on the stage so that she can also share about one sister in the church. ผมอยากจะเชิญคุณนำมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องราวที่ซิสเตอร์ที่โบสถ์ Amen, sisters. สวัสดีค่ะซิสเตอร์ I'm really thankful to God for giving me another chance to see all of you. ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ให้โอกาสฉันมาพบกับพวกคุณอีกครั้งหนึ่ง Sisters, Pakistan is a country where women are almost 60% of the population. ก็ที่ปากีสถานนะคะประเทศที่มีผู้หญิงประมาณ 60% ของประเทศ They work side by side with their husbands. เขาต้องทำงานกับสามีเหมือนกันทำงานร่วมกัน But when it comes to respecting a woman, แต่เมื่อมาถึงการคาดหวังการเป็นผู้หญิง they are not given the due respect. จริงๆแล้วก็ไม่ถูกให้ความเคารพหรือให้เกียรติเท่าไหร่ And if a woman is like Hannah, ถ้าแบบมีผู้หญิงแบบฮันนาเจอสถานการณ์เดียวกัน who cannot bear a child after marriage, ถ้าเกิดแต่งงานแล้วไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ she is thought to be accursed for some sin she has done in the past. ก็เขาก็จะถูกประณามว่าเป็นผู้หญิงที่มีบาปหรือถูกสาปแช่งมาจากอดีต I want to share about sister in the church. ก็อยากจะแชร์ซิสเตอร์คนหนึงนะที่โบสถ์ Her name is Shazia. เขาชื่อว่าซาเชีย
She's disciple for last 19 years. เขาก็เป็นสาวกมา 19 ปีแล้ว And she's married from last 9 years. ก็แต่งงานมา 9 ปี When she got married, she was very happy. ก็ตอนที่เขาแต่งงานใหม่ๆก็มีความสุขมาก Her in-laws were very happy. แล้วก็คู่เขยเป็นพ่อแม่สามีก็แฮปปี้มีความสุขกับเขาดี She was very hardworking sister. เป็นซิสเตอร์คนนี้ทำงานหนักมาก But after few months, แต่ว่าหลังจากนั้นผ่านไปหลายเดือน her in-laws started complaining about her. ก็พ่อแม่สามีก็เริ่มที่จะบ่นต่อว่าเขา That she is not a real woman. ว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่แท้จริง She cannot bear children. ไม่สามารถตั้งท้องได้ She was sick before marriage. ก็เขาป่วยก่อนที่จะแต่งงาน And they used to tease her sometime. ก็เขาอาจจะชอบล้อเลียนซิสเตอร์คนนี้บ้าง And also her husband used to abuse her. แล้วจริงๆสามีก็ข่มเหงซิสเตอร์คนนี้ด้วย I believe that Shazia felt the same pain that Hannah felt. ฉันก็รู้สึกว่าซาเชียเนี่ยเขาประสบกับความทุกข์ยากเหมือนที่ฮานาเขาประสบมา But I'm really proud of her convictions. แต่ฉันก็รู้สึกว่าภูมิใจกับความเชื่อมั่นส่วนตัวของซาเชีย That she keep her faith strong and continue to keep her God เขาก็มีความเชื่อมั่นแล้วก็สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าของเธอ as a God who is worthy to be loved. ที่พระเจ้าที่เขารู้สึกว่าเป็นพระเจ้าที่คู่ควรต่อการที่เขาจะรัก Sisters, today she doesn't have her own child, วันนี้ซาเชียก็ยังไม่ตั้งครรภ์นะคะ but she adopted a daughter. แต่ว่าเขาได้รับลูกบุญธรรมผู้หญิงคนหนึ่ง She is understanding God more and more. เหตุการณ์ต่างๆทำให้เขาเข้าใจพระเจ้ามากขึ้นและมากขึ้น She is no more discouraged for not having her own child. การที่เขาไม่ได้ตั้งครรภ์หรือไม่มีลูกก็ไม่ได้ทำให้เขาท้อใจ She is studying the Bible with people. เขายังออกไปศึกษาพระคัมภีร์กับคนอื่น She evangelizing ออกไปประกาศความเชื่อ and sharing her faith with people. ออกไปประกาศความเชื่อกับคนอื่น And she is willing to be restored as a leader in the church. แล้วก็ยังอยากที่จะเติบโตขึ้นเป็นผู้นำให้กับที่โบสถ์ Sisters, ซิสเตอร์คะ is your God worthy to be loved? พระเจ้าของคุณคู่ควรคุ้มค่าไหมที่คุณจะรัก If you are down and depressed วันนี้ถ้าเกิดคุณท้อใจหรือว่ากดดัน for any reason, ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็ตามแต่ and if your God is small, ถ้าพระเจ้าของคุณเล็กน้อย let us learn ก็ขอให้เราเรียนรู้ from Hannah and Shazia ให้เราเรียนรู้จากฮันนาและก็ซาเชีย that we need to renew our perspective about God, ให้เราเรียนรู้หรือเปลี่ยนแปลงมุมมองการมองพระเจ้าของเราใหม่ and He will bless us แล้วพระเจ้าจะอวยพรเรา as He blessed Hannah. เหมือนที่พระเจ้าอวยพรฮันนา Amen. It is very common in Pakistan. อยู่ที่ปากีสถานนั้นเป็นเรื่องปกติ And also, whenever we go in the society, it is common to think about people when they are going through challenges. It is very common to think that they must have done something wrong, and they are being punished by God. ก็ในสังคมที่เราอยู่นะครับเป็นเรื่องปกติที่คนคิดว่าถ้าเขามีปัญหาอะไรอย่างนี้เขาจะคิดว่าพระเจ้านั้นลงโทษเขา But as Christians, we have learned that God does discipline us, but He loves us because He disciplines us. แต่ในฐานะที่เป็นคริสเตียนเรารู้ว่าพระเจ้านั้นตีสอนเราแต่ด้วยความรักที่ตีสอน Because our God is not a God who will strike you with cancer. Our God is not a God who will strike you blind. Our God is not a God who will give you some kind of disease that you cannot be healed. But our God is a God who can discipline you because He loves you. พระเจ้าของเราไม่ใช่พระเจ้ามาลงโทษเราให้เรามีมะเร็งมีโรคมะเร็งมีตาบอดมีอะไรพิการเพื่อที่จะสอนแต่พระเจ้าตีสอนเราเพื่อที่จะเพราะว่าพระเจ้ารักเราให้เราดีขึ้น But this kind of picture, where it comes from? It comes from, our experiences in the world. ภาพนี้ภาพผิดๆเนี่ยมาจากที่ไหนมาจากประสบการณ์ของเราในโลกนี้เอง I remember, before becoming disciple, I was thinking that I was always going to hell. ผมก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเพราะว่าก่อนที่ผมมาเป็นคริสเตียนนะครับเป็นสาวก
ผมคิดว่าผมจะลงนรกตลอดเวลา because that's the only thing I could hear from people, that you are going to hell because you are not good, you are not good, you don't study, you don't do well in your life. ก็ผมโตขึ้นมาก็ได้ยินอย่างนี้มาว่าคุณไม่ดีพอคุณไม่ดีเลยคุณเรียนก็ไม่เก่งคุณลงนรกแน่ I remember my mother, yelling at me, and she was like, once she was grabbing my throat here and she was pushing me and she wanted to kill me. มีครั้งหนึ่งแม่ผมก็กดคอผมพยายามฆ่าผม She was telling me, you should go out of the house, you are useless, you can't stay here, you are nothing. เขาบอกว่าแม่บอกว่าคุณไม่มีอะไร วันพิสุกร Maybe as a child, I was not doing anything, and that's why I got that idea that I'm going to hell, because my family was thinking like that. ก็โตขึ้นมาคิดอย่างนี้ว่าเรามีค่าสมเป็นไปแม่ก็มีค่าจะฆ่าเราตายเพราะว่าเรามีค่าเพราะฉะนั้นภาพของพระเจ้าก็คือน่าจะลงนรก As a child, I could not connect to God. I could not think that my God is worthy to be loved. ตอนเด็กเราคิดถึงพระเจ้าไม่ได้พระเจ้าไม่คู่ควรที่รักอย่างนี้ Brothers and sisters, gradually, I learned how loving God is. พี่น้องเราได้รู้ว่าพระเจ้านั้นรักมากขนาดไหน I remember first time going to Afghanistan. ผมจำได้ครั้งแรกที่ไปอัฟกานิสถาน When I first time felt the presence of God with me. ครั้งแรกผมรู้สึกพระเจ้าอยู่กับเราตอนนั้น It was a time when Afghanistan was ruled by Taliban. มีช่วงหนึ่งที่ตาลิบันนั้นเป็นครอบครองประเทศอัฟกานิสถานอยู่ I always had a dream. I always had a dream to go on a mission team. ผมใฝ่ฝันตอนนั้นผมเคยใฝ่ฝันว่าจะเป็นมิชชั่นทีมที่นั่น I said I'll go to Afghanistan on a mission team. ผมยอมที่ไปปากีสถานไปอัฟกานิสถานที่จะเป็นมิชชั่นที่นั่น It was in year 1999. ปี 1999 One day, Poonam and myself, we prayed, คุณนำกับผมอธิษฐานแล้วว่า and we said tomorrow we are going to Afghanistan. แล้วก็บอกว่าจะไปอัฟกานิสถาน And we told all our friends who were living with us, like 3-4 friends were there from Lahore. They came for the mission team, and we told them, we are going to Afghanistan. If you don't come till evening, just let our parents know, let our families know, let the church know that we are dead. ก็เราบอกกับทีมงานว่าจะไปอัฟกานิสถานแต่ถ้าไม่กลับมาก็บอกครอบครัวเราเราตายแล้ว We started our journey towards Afghanistan. แล้วก็ไปอัฟกานิสถานไปเริ่มบวชที่นั่น We took nothing with us, no passport, no visa, because that visa and passport was not required at that time. But still, if someone from Punjab is a province where I live, if someone from Punjab, crosses the Afghanistan and Peshawar border, they had to have visa and passport. ก็ตอนนั้นคือเราไปโดยไม่มีวีซ่าไม่มีพาสปอร์ตแต่ว่าคนที่จากปัญจาบนั้นไปต้องมีวีซ่ากับพาสปอร์ตซึ่งผมมาจากจังหวัดปัญจาบ So we just prayed and we went to the border, and I was inside. I told Poonam that we need to pray about it. God will definitely show us the way. แล้วก็ไปที่ชายแดนไปจากข้ามชายแดนไปอัฟกานิสถานก็อธิษฐานพระเจ้าต้องนำทางเรา At the border, we were standing, and there were like army guys, going here and there. จุดที่ชายแดนก็มีทหารไปมา And one of the army guys who was standing on the line of the gate which we had to cross, and I asked him, can we go on the other side of the border? แล้วก็มีทหารคนหนึ่งอยู่ที่ด่านเราขอเขาว่าเราข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหม And it was foolishness to ask that guy in other language, which was where they required passport and visa. ก็จริงๆเราก็โง่เขลานะครับเพราะพอดีว่าเราไปถามคนหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามซึ่งเราไม่มีวีซ่ากับพาสปอร์ตแล้วก็ขอเขาข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหม And then he said, yes, you can go. เขาบอกว่าไปได้เลย
And I told Poonam, don't look back. เราบอก This คุณ is นะ the place God has given us. บอกเพื่อนอย่าหันหลังนะครับเพราะว่าพระเจ้าเปิดประตูให้เราเข้าไปแล้ว And we kept praying and praying, and suddenly we heard someone calling us. Hey, come on! We are going to this way. We are going to Jalalabad. We are going to Jalalabad. Come! แล้วก็เดินไปแล้วก็อธิษฐานเดินไปอธิษฐานแล้วก็มีคนเรียกตะโกนเราว่าเรามาทางนี้มาที่ไปจาลาบัดไปที่นั่นมาทางนี้มีเสียงเรียก And I said, Poonam, let's go this way. And we got onto the bus. เราก็ขึ้นรถบัสกับเขา And in the bus, we had to speak the other language, but we didn't know that language very well. แต่ขึ้นบัสนั้นเราต้องพูดภาษาตามเขาแต่เราไม่ชินกับภาษาของเขา We could have been caught any time in that journey. เราจะถูกจับได้ระหว่างที่ไปเนี่ย And one of the old men was sitting beside me on the side. มีคนแก่คนหนึ่งนั่งข้างๆผม And he started talking to me, and I was afraid, I don't know the language, and he's going to tell everyone. เขาก็พูดกับผมก็กลัวไม่รู้พูดภาษาอะไร But I just knew very little thing, and I said, why don't you give my fare to this guy? ผมก็พูดนิดหนึ่งว่าเอาค่ารถเนี่ยให้กับคนนี้ได้ไหม So instead of me talking to the conductor, I told the old man to give my fare as well to that guy, so I don't have to talk. ผมก็ขอคนแก่คนนี้ช่วยจ่ายค่ารถเมล์ให้รถบัสให้ผมได้ไหมแทนที่ผมจะไปคุยเอง So he did everything for me. He gave my fare, and we went to Jalalabad. เขาก็จ่ายเงินให้ผมรถบัสแล้วก็ไปถึงจาลาบัด And I was praying, God, we don't know the place where we have to go. We don't know where we are right now. We just need someone who can speak our language. เราต้องการคนเราไม่รู้จะไปที่ไหนอยู่ที่ไหนต้องการหาคนที่พูดภาษาที่เราเข้าใจได้ง่ายเข้าใจได้ด้วยกัน And as we just finished our prayer, and auto, three-wheeler, that came in front of us, and he stood there. A guy was in the auto, and I said, do you speak Urdu? ก็มีคนหนึ่งมีสามล้อเข้ามาขับมาระหว่างที่เราอธิษฐานจบนะสามล้อขับมาหน้าเราก็ถามเขาคุณพูดภาษาจูรุ Do you speak Urdu? ก็คุณพูดกูรูได้ไหม That's our language. อันนี้เป็น So he ภาษา said, เรา yes. He said, yes. พูดภาษากูรูได้ I've been to Pakistan. I lived there for 7 years. ผมไป I อยู่ know ปา your กีสถาน language. 7 ปีแล้วผมรู้จักภาษานี้ And I was so excited, and I said, why don't you take us to a few places, and we want to visit. ก็อยากจะขอเขาไปพาเราไปหลายๆที่หน่อย So we visited that area, and in the evening he brought us to the bus station again to come back. แล้วก็เราก็ไปหลายๆที่ไปดูหลายที่หลังจากนั้นเขาพาไปที่สถานีรถบัสที่กลับมา As we were sitting in that bus to come back, ระหว่างที่เรานั่งรถบัสที่กลับประเทศ a big Taliban commander came and sat with me. แล้วก็มีตาลิบันเนี่ยนั่งข้างๆผมพอดีเลย And Poonam and myself, we got really scared, and we just kept praying, God, please help him not to talk to us. เราก็ไม่รู้ทำยังไงเพราะเป็นทหารตาลิบันที่นั่งข้างๆเราก็อธิษฐานในใจว่าขอพระเจ้าอย่าให้เขามาคุยกับเราเลยอย่าพูดสักคำหนึ่งเลย But this guy, he started talking to us, and he said, where are you from? เขาก็คุยกับเราว่าคุณมาจากที่ไหน I said, we are from Pakistan, but we came here to visit. We just want to bring some medicine in. แล้วก็มาเที่ยวมาเยี่ยมที่นี่มาจากปากีสถานแล้วก็เอายามาให้ So he said, oh, you're doing a very good job. คุณว่าโอ้คุณทำงานดีช่วย On the way back from Jalalabad to Peshawar, there were about 5 checkposts. อยู่ที่จาลาบัดไปถึงเมืองที่เราจะไปที่เพชรบาที่เขาจะกลับไปมีเช็คพอยต์ประมาณ5ที่5สถานี And everywhere Taliban were standing with guns, and they were searching every person with documents, with no documents. They were searching everyone. ทุกจุดเนี่ยเขาค้นทุกคนเลย So as we stopped on the first checkpost, ก็อยู่ที่จุดแรกที่เจอที่หยุด every passenger from the van was taken out, ทุกคนอยู่ที่รถบัสนั้นลงมา except Poonam, myself,
and that command. นอกจากผู้นำกับผมกับทหารตาลิบันด้วยกัน You know why? ทำไมรู้เปล่า Because when they called us, they said, "You come down. We want to check. We want to check." คุณลงมาเราจะตรวจ And this commander said, "He's my guest." แล้วก็ตาลิบันนี่บอกว่าเขาเป็นแขกของเรา This Taliban commander said, "They are my guest. Why are you, disturbing them?" แต่ทหารตาลิบันนี่บอกเขาว่านี่เป็นแขกของเราไม่ต้องไปยุ่งเขา He said, "They are from Pakistan." เขามาจากปากีสถาน And this guy, the police guy, he said, "Why she's wearing burqa and why he's wearing cap?" ทำไมเขาใส่ชุดของเขาแล้วใส่หมวกของเขา And the commander said, "Isn't it your law for the women to wear burqa?" เป็นกฎของคุณไม่ใช่เลยเขาต้องใส่ผ้าคลุมกับหมวก Brothers and sisters, he brought us from first checkpost till the border and he helped us to cross the border again. เขาช่วยเรากลับไปเช็คพอยต์อันหนึ่งถึงจบแล้วก็พาเราข้ามชายแดนอีก Coming from a time when my mother wanted to, grab my throat and she wanted to kill me, and I was thinking I was going to hell, to this point where I understood that God is worthy to be loved. Amen. จากจุดที่ว่าแม่จะฆ่าผมเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าต้องลงนรกจนถึงจุดในที่ว่าไปประเทศนั้นพร้อมที่จะไปตายเพื่อพระคริสต์ว่าพระเจ้าของเราเนี่ยคุ้มค่าที่จะให้เรารักพระองค์ Brothers and sisters, Hannah did not give up. พี่น้องหลายแฮนนาไม่ได้ยอมเลิก She cried out, แฮนนาร้องให้ต่อพระองค์ "God, listen to my prayer. ฟังอธิษฐานของเราด้วย God, I'm being teased. พระเจ้าเราถูกล้อเลียน I worship you all the time. เรานับถือพระเจ้าทุกตลอดเวลา God, I come here and sacrifice for you. เรายอมเสียสละเพื่อพระองค์ God, please help me." พระเจ้าช่วยเราด้วย She cried out and God listened to her prayer. แฮนนาร้องต่อพระองค์และพระองค์พระเจ้าก็ฟังคำอธิษฐานของเขา Brothers and sisters, พี่น้องทั้งหลาย how are you in your prayer? เป็นยังไงบ้างในการอธิษฐานของคุณ Today is your God worthy to be loved? วันนี้พระเจ้าคุณคุ้มค่าที่คุณรักพระเจ้าไหม Are you pouring out your emotions? คุณทุ่มเทอารมณ์ของคุณให้พระเจ้าไหม Are you pouring out your feelings? คุณทุ่มเทความรู้สึกให้กับพระองค์ไหม Are you being open about yourself, about your pain, about your hurt? คุณเปิดใจความเจ็บปวดความใจของคุณให้กับพระเจ้าไหม Because often we try to cover up. เพราะว่าหลายๆครั้งเราจะปิดบังกับสิ่งพวกนี้ We want to cover up our emotional turmoils. เราจะปิดบังกับความยากลำบากของเรา We don't want to open up and tell people what we really are, who we really are. เราไม่อยากเปิดเผยว่าให้คนรู้ว่าเราตัวจริงเป็นใคร And we are insecure. That's why we do that. เราเป็นคนที่ไม่ขัดความมั่นใจเราเป็นธรรมชาติที่จะ We are afraid of rejection. สร้างภาพแล้วก็เรากลัวถูกปฏิเสธ We think what people will think about us. เราห่วงว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา Brothers and sisters, more than people, you think what God will think about you. มากพี่น้องทั้งหลายมากกว่าคุณเป็นห่วงว่าคนอื่นคิดยังไงกับคุณเราต้องเป็นห่วงว่าพระเจ้าคิดยังไงกับคุณแทน Because emotions that are never expressed, they are come out in a negative way. ถ้าเกิดอารมณ์ของคุณนะครับไม่ได้ถูกแสดงออกที่ถูกหนทางต่อพระเจ้าจะแสดงออกในหนทางอื่นที่ผิด They are not going to bring you to God. They're going to take you away from God. อารมณ์นี้ถ้าไม่ถูกพิจารณาจะไม่ได้นำคุณไปเข้าหาพระองค์แต่จะนำคุณไปห่างจากพระเจ้า Brothers and sisters, trials are not to take you away from God. พี่น้องทั้งหลายความยากลำบากในชีวิตไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องห่างจากพระเจ้า Hannah's trial did not take her away from God. การทดลองทดสอบของแฮนนานั้นไม่ได้นำเขาทิ้งพระเจ้าหรือห่างจากพระเจ้าไป Her problems did not take her away from God. ปัญหาเขาไม่ได้นำเขาไปห่างจากพระองค์ But she was stronger and stronger in God. แต่ตรงข้ามเขาเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นกับพระองค์ I want to share about a sister. Her name is Catherine. ผมอยากแชร์เกี่ยวเรื่องราวซิสเตอร์คนหนึ่งชื่อแคทริน She's a disciple for last almost 20 years. เขาเป็นสาวกประมาณ20 ปีแล้ว
when she became disciple, she had children, but her husband was, he used to beat her, he used to abuse her. ตอนที่เขาเป็นคริสเตียนนี่สามีเขาตีเขาข่มเหงเขา He used to keep her in, in a place where there was no room, but it was just a roof. ก็เขาจับให้ภรรยาเขาอยู่สถานที่หนึ่งไม่มีห้องนะครับมีแค่หลังคาแล้วให้เขาอยู่ที่นั่น He wouldn't give her money to survive, to give food to the children. เขาไม่ให้ตังค์เขาไม่ให้เขาอยู่ไม่ให้เงินเขาไม่ให้อะไรทิ้งไม่ให้อาหารเขากับเขาหรือลูกของเขา She used to stitch people's clothes. แล้วเขาไปเย็บเสื้อผ้าให้คนอื่น Her children were small. ลูกเขายังเล็กอยู่ตอนนั้นลูกยังเล็กอยู่ Yeah. Her children were small, but she never gave up. แต่ซิสเตอร์คนนี้ไม่เคยยอมแพ้ In those difficult times, a lot of sisters went and prayed with her and gave her faith. ช่วงที่ยากลำบากของเขานั้นจุดข่มเหงนั้นซิสเตอร์หลายๆคนเข้าไปอธิษฐานให้เขากับเขาด้วยกันให้กำลังใจเขาด้วยกัน And today, not only she is leading the zone, but also last month, her son and his wife became disciples. ตอนนี้เข้านำโซนหนึ่งที่โบสถ์ที่ปากีสถานครับแต่ไม่เพียงอย่างนั้นลูกชายกับลูกสะใภ้ของเขาก็มารับบัพติศมาเป็นคริสเตียน Brothers and sisters, Hannah stood up for her faith. พี่น้องทั้งหลายให้นายืนหยัดกับความเชื่อของเขา Even in these difficult times, Hannah's God was worthy to be loved. แม้กระทั่งเวลายากลำบากให้นามองพระเจ้าว่าพระเจ้าคุ้มค่าที่จะรัก Catherine stood up for her faith แคทรินยืนหยัดกับความเชื่อของเขา because her God was worthy to be loved. เพราะว่าพระเจ้าของเขาคุ้มค่าที่ให้เขารัก Today คู่ควรที่ให้เขารัก is your God worthy to be loved. วันนี้พระเจ้าของคุณมีคุณค่ามากที่จะให้คุณรัก Amen. Amen. Okay, these are some of the pictures. These อัน are นี้ our security. อันนี้เป็น security เป็นรปภของที่โบสถ์นะครับ This is how we can have meetings. Without this, we cannot have อัน meetings. นี้เราต้องมีเปิดนะครับให้ประชุมมาโบสถ์ได้ถ้าไม่มีเปิดนี้เราอยู่ไม่ได้ They're the brother right Yeah, they are the brothers. เขาเป็น brother ที่โบสถ์ They are specially trained, and all these weapons we have license for these weapons given by the government, so that we can have meetings. อาวุธนี้ต้องขออนุญาตจากรัฐแล้วก็ brother ของเราไปอบรมไปใช้อาวุธพวกนี้ที่จะไปปกป้องที่โบสถ์ Amen. Thank you so much. Thank you, brothers and sisters. That's my family picture. These are my two daughters and my son. ลูกสาวสองคนลูกชายคนหนึ่ง Thank you so much. ขอบคุณมากครับ